สวัสดีครับสำหรับนักวิ่งหลายๆคนเนี่ยผมว่าคงไม่มีอะไรจะน่ากังวลไปกว่าความรู้สึกที่แบบโลกทั้งใบมันกำลังจะดับวูบไปต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะทันทีที่เราวิ่งเข้าเส้นชัยหรือว่าหยุดซ้อมปุ๊บอาการหน้ามืดวิงเวียนหรือความรู้สึกเหมือนจะเป็นลมเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนจากความรู้สึกที่แบบยอดเยี่ยมสุดๆมาเป็นความน่ากลัวได้ในไม่กี่วินาทีเองวันนี้ครับเราจะมาสวมบทเป็นนักสืบกันมาเปิดแฟ้มคดีเพื่อไขปริศนาที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของนักวิ่งว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วอะไรคือต้นตอของเหตุการณ์นี้กันแน่เคยเป็นกันไหมครับคือไอ้ความรู้สึกตอนที่เราวิ่งมาแบบเต็มที่เลยนะอะดรีนาลีนนี่พุ่งพล่านสุดๆแต่พอหยุดก้าวสุดท้ายเท่านั้นแหละโอ้โหภาพตรงหน้ามันเริ่มหมุนติ้วเลยหูอื้อขาอ่อนแรงต้องรีบหาที่เกาะด่วนๆเลยมันไม่ใช่อาการเหนื่อยธรรมดานะครับแต่มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายที่กำลังบอกเราว่าเฮ้ยมีบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในระบบนะแล้ววันนี้แหละครับเราจะมาสืบสวนไปพร้อมๆกันแบบเจาะลึกทุกกลไกเลยว่าไอ้สัญญาณเตือนที่น่าตกใจเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างเอาละครับมาเริ่มการสืบสวนกันเลยผู้ต้องสงสัยรายแรกแล้วก็เป็นสาเหตุที่เจอบ่อยที่สุดเลยที่เราจะพุ่งเป้าไปก่อนเลยเนี่ยก็คือความล้มเหลวเชิงกลไกของระบบไหลเวียนเลือดของเรานี่เองซึ่งมันมีจำเลยสำคัญอยู่ตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่าหัวใจดวงที่2ของนักวิ่งโอเคเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายเราเจอปัญหาอะไรคือปกติแล้วหัวใจของเราเนี่ยทำหน้าที่ปั๊มเลือดแดงไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าการจะนำเลือดดำที่ใช้แล้วจากส่วนล่างสุดของร่างกายโดยเฉพาะจากขาเนี่ยให้มันกลับขึ้นมาที่หัวใจโหนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเพราะมันต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกตลอดเวลาเลยธรรมชาติก็เลยสร้างกลไกสุดอัจฉริยะขึ้นมาครับนั่นก็คือปั๊มกล้ามเนื้อโครงร่างหรือที่เราเรียกกันว่าหัวใจดวงที่2นี่แหละครับตอนที่เราวิ่งเนี่ยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆที่ขาอย่างเช่นน่องกับต้นขาเนี่ยมันจะบีบแล้วก็คลายตัวเป็นจังหวะใช่ไหมครับไอการบีบตัวนี่แหละมันจะไปกดเส้นเลือดดำที่อยู่ระหว่างมัดกล้ามเนื้อทำให้เลือดข้างในเนี่ยถูกรีดแล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนส่วนวาล์วในหลอดเลือดดำก็จะช่วยกันไม่ให้เลือดมันไหลย้อนกลับคือมันทำงานเหมือนระบบปั๊มน้ำดีๆนี่เองที่มีประสิทธิภาพสูงมากช่วยส่งเลือดกลับไปฟอกที่หัวใจได้แบบมหาศาลเลยครับทีเนี้ยจุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงนี้เลยครับทันทีที่เราหยุดวิ่งแบบกระทันหันปึ๊กไอ้กลไกการบีบตัวของกล้ามเนื้อที่ขาหรือหัวใจดวงที่2ที่มันทำงานอย่างหนักมาตลอดเนี่ยมันหยุดทำงานลงในทันทีเลยครับเหมือนกับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่จู่ๆก็มีคนไปปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดสวิตช์มันถูกปิดลงแบบฉับพลันเลยแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือในขณะที่ปั๊มมันหยุดทำงานไปแล้วเนี่ยไอ้หลอดเลือดดำที่ขาของเราที่มันขยายตัวจนกว้างสุดๆเพื่อรองรับเลือดปริมาณมากตอนที่เราวิ่งมันยังไม่ได้หดตัวกลับมาทันทีครับลองนึกภาพตามนะฮะเรามีท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำแต่นึกสภาพว่าเครื่องปั๊มน้ำมันดับไปเฉยๆผลก็คือเลือดจำนวนมหาศาลเนี่ยมันไม่มีแรงขับเคลื่อนอะไรเลยที่จะส่งมันกลับขึ้นไปสู้กับแรงโน้มถ่วงได้อีกต่อไปและนี่คือตัวเลขที่โหน่าตกใจมากครับเลือดปริมาณมากถึง800มิลลิลิตรนึกภาพตามนะครับมันมากกว่าปริมาณในขวดน้ำอัดลมขวดใหญ่ๆอีกนะสามารถค้างอยู่ในหลอดเลือดดำที่ขาของเราได้ในชั่วพริบตาเดียวเลยครับปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่า venous pooling ครับผมพอเลือดกว่า 15% ของทั้งร่างกายมากองรวมกันอยู่ที่ขาเนี่ยนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าปริมาณเลือดที่จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจเพื่อปั๊มไปเลี้ยงสมองมันลดลงแบบหวบภาพเลยครับแล้วสมองเนี่ยซึ่งเป็นอวัยวะที่ไวต่อการขาดออกซิเจนมากที่สุดก็จะเริ่มส่งสัญญาณเตือนออกมาทันทีเลยครับภาวะนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกทางการแพทย์นะครับว่า orthostatic hypotension หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือภาวะความดันโลหิตต่ำจากการเปลี่ยนท่าทางคือคำว่า auto มันแปลว่าตั้งตรง static คืออยู่นิ่งๆส่วน hypotension ก็คือความดันต่ำพอเอามารวมกันมันก็คือภาวะความดันตกเมื่อเรายืนนิ่งๆซึ่งในกรณีของนักวิ่งก็คือการหยุดวิ่งนั่นแหละครับพอเลือดกับหัวใจน้อยลงเนี่ยมันทำให้ความดันซิสโตลิกหรือความดันตัวบนเนี่ยตกลงไปอย่างน้อย20มิลลิเมตรประหลอดเลยนะฮะซึ่งไอการตกของความดันที่มันรวดเร็วและรุนแรงขนาดนี้แหละคือตัวการที่ทำให้เรารู้สึกวิงเวียนเหมือนภาพจะตัดแล้วก็อาจจะหมดสติไปเลยในที่สุดเอาล่ะตอนนี้เราเจอผู้ต้องสงสัยหลักไปแล้วนะแต่ว่างานสืบสวนของเรายังไม่จบครับเพราะในหลายๆคดีเนี่ยมันไม่ได้มีผู้ร้ายแค่คนเดียวไงมันยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีกและสำหรับนักวิ่งในเมืองไทยอย่างเราๆเนี่ยนะผู้สมรู้ร่วมคิดตัวฉกาจเลยก็คือความร้อนและความชื้นในอากาศบ้านเรานี่แหละครับตัวดีเลยคืออย่างนี้ครับเวลาเราวิ่งในอากาศร้อนๆเนี่ยร่างกายเราจะผลิตความร้อนออกมามหาศาลเลยแล้วก็ต้องหาทางระบายมันออกไปใช่ไหมครับกลไกหลักๆเลยก็คือการส่งเลือดไปที่ผิวหนังให้มากขึ้นเพราะว่าเลือดเนี่ยมันจะนำพาความร้อนจากแกนกลางลำตัวเรามาที่ผิวหนังแล้วก็ระบายออกไปผ่านทางเหงื่อแต่ในสภาพอากาศที่มันชื้นมากๆอย่างบ้านเราเนี่ยเหงื่อมันระเหยได้ไม่ดีครับพอมันระเหยไม่ดี
การระบายความร้อนมันก็ไม่มีประสิทธิภาพร่างกายก็เลยต้องชดเชยด้วยการส่งเลือดไปที่ผิวหนังมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกเหมือนเป็นการเปิดก๊อกน้ำให้แรงขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ท่อระบายมันตันนะครับทีนี้แหละครับมันเลยเกิดสงครามแย่งชิงเลือดกันภายในร่างกายเราเลยเลือดที่มีปริมาณจำกัดก้อนเดียวกันเนี่ยต้องถูกแบ่งไป2ทางหลักๆเลยนะฮะ1คือไปที่กล้ามเนื้อเพื่อส่งออกซิเจนแล้วก็สร้างพลังงานให้เราวิ่งต่อไปได้2คือไปที่ผิวหนังเพื่อระบายความร้อนไม่ให้ร่างกายมันโอเวอร์ฮีททีนี้พอทรัพยากรมันมีไม่พอสำหรับ2สมรภูมิที่สำคัญเท่ากันเนี่ยเดาสิครับว่าอวัยวะไหนที่มักจะถูกตัดงบประมาณก่อนเพื่อนเลยใช่ครับสมองนั่นเองสมองก็เลยได้รับเลือดไปเลี้ยงน้อยลงไปอีกสเต็ปหนึ่งทำให้โอกาสเกิดอาการหน้ามืดหลังหยุดวิ่งในวันที่อากาศร้อนแล้วก็ชื้นเนี่ยมันสูงขึ้นเป็นทวีคูณเลยนอกจากการสืบสวนปัจจัยภายนอกแล้วเนี่ยเรายังต้องมองเข้ามาที่การก่อเหตุจากภายในด้วยครับหรือก็คือสาเหตุทางเมตาบอลิซึมซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบนะมันก็เหมือนกับรถยนต์ของเราที่วิ่งโดยที่น้ำมันก็จะหมดน้ำในหม้อน้ำก็จะแห้งอะไรประมาณนั้นเลยผู้ต้องสงสัยจากภายในเนี่ยมีอยู่2รายหลักๆเลยครับรายแรกคือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือที่เรียกว่าไฮโปไกลซีเมียคือสมองของเราเนี่ยมันใช้พลังงานจากน้ำตาลกลูโคสเป็นหลักเลยใช่ไหมครับพอเราวิ่งนานๆหรือวิ่งหนักๆโดยที่พลังงานสำรองเราไม่พอเนี่ยมันก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยตกวูบลงไปได้พอน้ำตาลตกสมองมันก็ขาดเชื้อเพลิงไงครับก็เลยเกิดอาการสับสนอ่อนแรงตัวสั่นๆเย็นๆแล้วก็หน้ามืดได้ส่วนรายที่2คือภาวะขาดน้ำหรือ dehydration อันนี้ก็ตรงไปตรงมาการเสียเหงื่อมากๆเนี่ยมันทำให้ปริมาตรเลือดในร่างกายโดยรวมของเราลดลงลองนึกภาพระบบท่อประปาที่มีน้ำน้อยลงสิครับความดันในระบบมันก็ต้องตกเป็นธรรมดาใช่ไหมพอปริมาณเลือดมันน้อยลงมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายรักษาระดับความดันโลหิตได้ยากขึ้นไปอีกแล้วพอมันมาเจอกับภาวะเลือดคั่งที่ขาหลังหยุดวิ่งอีกมันก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีกความดันก็เลยดิ่งลงเหวได้ง่ายกว่าเดิมมากๆเลยครับถึงตอนนี้ผมว่าเราต้องเปลี่ยนโหมดการสืบสวนมาสู่ประเด็นที่จริงจังแล้วก็สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับเพราะว่าแม้ว่า 99% ของอาการหน้ามืดหลังวิ่งเนี่ยจะมาจากสาเหตุที่เราคุยกันมาทั้งหมดซึ่งมันก็ไม่ได้อันตรายถึงชีวิตหรอกนะแต่ในบางกรณีครับมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากวายร้ายที่ซ่อนอยู่ซึ่งก็คือโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่ามีตรงนี้ขอให้ตั้งใจฟัง5สัญญาณอันตรายนี้ให้ดีเลยนะครับถ้ามีข้อไหนข้อหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะฮะข้อแรกคือการวูบหมดสติขณะที่กำลังวิ่งอย่างหนักย้ำนะคะว่าขณะวิ่งไม่ใช่ตอนหยุดวิ่งแล้วเพราะมันอาจจะบ่งชี้ว่าโครงสร้างหัวใจเรามีปัญหาและไม่สามารถรับภาระหนักๆได้ข้อ2มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรมาบีบมารัดอันนี้คือสัญญาณคลาสสิกของหัวใจขาดเลือดเลยครับข้อ3ใจสั่นรุนแรงหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบชัดเจนมากๆก่อนที่จะวูบไปอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณของไฟฟ้าหัวใจลัดวงจรข้อ4มีประวัติคนในครอบครัวสายตรงเสียชีวิตกระทันหันในวัยหนุ่มสาวเพราะมันอาจจะเป็นโรคทางพันธุกรรมและข้อสุดท้ายข้อ5ครับมีอาการทางระบบประสาทร่วมด้วยอย่างเช่นแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดหรือมองเห็นภาพซ้อนอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณของโรคหลอดเลือดสมองขอย้ำอีกทีนะครับสัญญาณพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเด็ดขาดและนี่คือข้อมูลสำคัญมากๆเลยนะฮะที่ผมว่าคนไทยทุกคนควรรู้เอาไว้เลยคือถ้าเกิดมีอาการฉุกเฉินวิกฤตที่มันเข้าข่าย5ข้ออันตรายที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ยมันจะถือเป็นภาวะฉุกเฉินตามนโยบาย UCP หรือ Universal Coverage for Emergency Patients นะครับซึ่งหมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนโดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใน72ชั่วโมงแรกเลยการรู้และเข้าใจสิทธินี้เนี่ยมันอาจจะช่วยรักษาชีวิตของตัวเองหรือคนที่เรารักได้เลยนะฮะในสถานการณ์ขับขันเอาละครับหลังจากที่เราไล่ล่าสืบสวนจนเจอต้นตอของปัญหาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาปิดคดีนี้กันสักทีโดยการสร้างคู่มือการป้องกันที่จะช่วยให้นักวิ่งทุกคนสามารถวิ่งได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงหลังเข้าเส้นชัยวิธีป้องกันผู้ต้องสงสัยหลักของเราได้ดีที่สุดเลยนะฮะคือการคูลดาวน์ที่ถูกต้อง3ขั้นตอนง่ายๆนี่แหละครับข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยนะคือห้ามหยุดกระทันหันเด็ดขาดให้เราค่อยๆลดความเร็วลงมาเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆก่อนเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายมันค่อยๆปรับตัวข้อ2ครับเปลี่ยนจากการจ็อกกิ้งมาเป็นการเดินเร็วต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยสัก 5-10 นาทีการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้หัวใจดวงที่2ของเรายังคงทำงานต่อไปเรื่อยๆค่อยๆปั๊มเลือดที่มันค้างๆกลับสู่ระบบอย่างนุ่มนวลให้เวลาหลอดเลือดได้หดตัวแล้วก็ความดันได้ปรับสู่ภาวะปกติ
และข้อสุดท้ายค่อยทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังจากที่เรารู้สึกว่าหัวใจมันเต้นช้าลงแล้วเท่านั้นนะครับเพราะว่าการยืดกล้ามเนื้อเร็วเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ความดันตกลงไปได้อีก แต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าอาการมันเริ่มมาแล้วละโลกเริ่มเอียงๆแล้วจะทำยังไงดีมันมีเทคนิคเฉพาะหน้าครับเขาเรียกว่า counter pressure maneuvers เพื่อเพิ่มความดันเลือดกลับเข้าไปที่สมองแบบทันทีทันใดเลยนะฮะท่าแรกเลยให้ยืนค่อยขาแล้วเกรงกล้ามเนื้อต้นขากับก้นให้แน่นที่สุดเลยท่าที่2ประสานมือไว้ข้างหน้าแล้วออกแรงดึงออกจากกันเหมือนเราจะฉีกกระดาษนะครับและท่าสุดท้ายคือการเกรงกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งเลยการเกรงกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการบีบหลอดเลือดแล้วก็ดันเลือดกลับขึ้นไปเลี้ยงสมองเปรียบเสมือนกับการที่เราเปิดใช้ปั๊มฉุกเฉินด้วยตัวเองเพื่อป้องกันการหมดสติเลยครับและนี่ก็คือบทสรุปของคู่มือป้องกันทั้งหมดนะครับการดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อรักษาปริมาณเลือดการเติมพลังงานด้วยคาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นกล้วยก่อนวิ่งเพื่อป้องกันน้ำตาลตกการคูลดาวน์ทุกครั้งหลังวิ่งเพื่อป้องกันเลือดคั่งและที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับคือการนอนหลับให้เพียงพอซึ่งมันสำคัญมากๆเลยต่อระบบประสาทอัตโนมัติที่คอยควบคุมความดันโลหิตของเราทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การป้องกันอาการหน้ามืดนะฮะแต่มันคือพื้นฐานของการเป็นนักวิ่งที่แข็งแรงและปลอดภัยในระยะยาวเลยครับสุดท้ายนี้ครับอาการหน้ามืดวิงเวียนหรือความรู้สึกไม่สบายต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนเสียงกระซิบเตือนจากร่างกายที่ส่งมาให้เราก่อนที่มันจะตะโกนออกมาเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังกว่าแล้วก็อันตรายกว่าคำถามสำคัญที่เราทุกคนอาจจะต้องกลับไปตอบตัวเองก็คือในทุกๆก้าวที่เราวิ่งเนี่ยเราได้ตั้งใจฟังเสียงของร่างกายตัวเองอย่างแท้จริงแล้วหรือยังครับ